ความยาวจากปากอุโมงค์เข้ามาเนี่ยประมาณ1.5 กิโลแล้วความลึกอะครับลงไปลึกแค่ไหนฮะความลึกประมาณ80 เมตรโอ้เหมือนองค์กรอะไรบางอย่างอะเหมือนแบบหนังไซไฟซูเปอร์ฮีโร่อะไรอย่างเงี้ยแอเรียนี้คือโซนที่1เดี๋ยวเราจะพาไปหุ่นยนต์โอ้โหตกใจเลยตกใจเมื่อกี้เขาตกใจตอนนี้เราอยู่กันในอุโมงค์นะครับที่จะพาเข้าไปในโรงไฟฟ้าใต้ดินแห่งแรกและแห่งเดียวของประเทศไทยนะครับนี่คือโรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนานะครับได้ยินเสียงไหมสะท้อนออกมาได้เสียงอะไรปักกล้องเนี่ยได้ยินเสียงอะไรถามเจ้าถิ่นดีกว่าครับรบกวนหน่อยครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่อะไรครับพี่ทัชพลครับหรือพี่ทัศน์ถามเรื่องแรกก่อนเลยเสียงอะไรพี่ก็น่าจะเป็นเสียงนกนะฮะอาจจะมีเสียงนกบินเข้ามาอยู่ในนี้ด้วยครับคือเขาทำรังอยู่ในนี้เหรอครับก็บินเข้าออกไปมานะครับเดี๋ยวนะครับอุโมงค์ตรงนี้มันคืออุโมงค์ที่ลอดอะไรยังไงอยู่ครับพี่ตอนนี้อุโมงค์เนี้ยจะลอดเข้าไปใต้ถนนมิตรภาพเข้าไปแล้วก็ลึกเข้าไปประมาณ1.5 กิโลจนไปอยู่ใต้เขายายเที่ยงครับอุโมงค์นี้ลอดผ่านถนนมิตรภาพไปโผล่เขายายเที่ยงแล้วทำไมโรงไฟฟ้ามันต้องไปอยู่ลึกตรงนู้นแล้วอยู่ใต้ดินแล้วก็ไปอีกต้องโลกว่าอะไรเงี้ยครับได้แบบการก่อสร้างมาจากประเทศญี่ปุ่นว่าสร้างอ่างพักน้ำตอนบนอยู่บนเขายายเที่ยงที่สูงเพื่อมีแรงผลักดันน้ำลงมาหมุนกังหันน้ำน่ะแล้วก็อย่างคือโรงไฟฟ้าเมื่ออยู่ใต้ดินอ่ะมันจะประหยัดพื้นที่ในการก่อสร้างที่เราไม่ต้องมาสร้างบนพื้นดินนะเนาะที่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติอันนี้ก็เป็นประหยัดพื้นที่ครับพยายามจะไม่ตัดต้นไม้นั่นเองเพราะว่าแถวนี้ก็คือเขาใหญ่ที่คาโตะถามเมื่อกี้เพราะว่าตัวอ่างเก็บน้ำนะครับคุณผู้ดูอยู่ตรงนี้เนี่ยเราเดินไปประมาณ59ถึงอ่างเก็บน้ำแล้วเป็นแลนด์สเคปที่สวยมากๆคือใหญ่แล้วก็กว้างตรงนี้ครับเก็บน้ำอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับพี่ตรงนี้คือถ้า 100% อยู่ที่314.49 ล้านลูกบาศก์เมตรก็คือถ้าเอาใส่ขวดเนี่ยนะครับก็ผมไม่รู้หรอกใช่พูดเป็นงั้นแหละมันพูดไปเราก็ยังนึกไม่ออกหรอกแต่ว่ามันใหญ่ลูกบาศก์เมตรอย่างเงี้ย300 กว่าล้านลูกบาศก์เมตรก็เยอะเลยแหละแต่เราสูบขึ้นไปอ่างพักน้ำตอนบนที่เขายายเที่ยงเพียง10 ล้านลูกบาศก์เมตรประมาณ 3% ของอ่างพักน้ำของเขื่อนลำตะคองเนี่ยแต่ที่เราจะเข้าไปต้องทำยังไงครับพี่เดินไปป่ะฮะโลใช่ไหมจะเดินเข้าไปก็ได้ใช้เวลาประมาณ15 นาทีแต่ถ้านั่งรถ EV หรือรถชาร์จไฟของเราเนี่ยเข้าไปเนี่ยใช้เวลา3 นาทีคำตอบชัดเจนไปครับ EV ครับไปดูดีกว่าตอนนี้เข้ามาในอุโมงค์แล้วนะอยู่ใต้อย่างที่บอกใต้ถนนมิตรภาพตัดซ้ายนี่เข้าแคร่นะมันลาดลงหรือเปล่าใช่ไหมครับพี่ลาดลงประมาณ17 องศาครับความยาวจากปากอุโมงค์เข้ามาเนี่ยประมาณ1.5 กิโลเห็นบอกอุโมงค์ยาวประมาณ1.5 โลเลยฮะครับทีเนี้ยอยากรู้ว่าไอ้1.5 โลเนี่ยแล้วความลึกอะครับลงไปลึกแค่ไหนฮะความลึกประมาณ80 เมตรก็คือเมื่อกี้เราอยู่ที่ผิวน้ำประมาณ277 เมตรระดับทะเลปานกลางชั้นแรกที่เราจะเข้าไปชั้น192 เมตรลบกันก็ประมาณ80 เมตรขึ้นนะครับมีหน้ารู้สึกแอบหูอื้อเล็กๆหุยนี่อันซีนมากเลยนะตรงนี้ใช่ปีที่ก่อสร้างไอ้ตัวโรงไฟฟ้าตัวนี้มันคือปีอะไรครับพี่เริ่มขุดเจาะปี 2537แล้วเสร็จปี 2541ใช้เวลาขุดเจาะประมาณ4 ปีแต่สร้างโรงไฟฟ้าแล้วเสร็จจนจ่ายไฟได้น่ะปี 2547ก็คือใช้เวลา10 ปีถึงจ่ายไฟได้เพราะผมจำได้ว่าตอนนั้นเป็นข่าวใหญ่เลยนะตอนเปิดเป็นแบบข่าวว่าโอ้โหเปิดแล้วนะอะไรเงี้ย47เร็วนะเวลาผ่านไปเร็วมากเลยตอนนี้เราก็ใกล้ถึงตัวโรงไฟฟ้าก็จากอุโมงค์ที่เป็นผิวดินนะครับเรียกว่าช็อตกรีดก็จะกลายเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กแล้วตอนนี้โอ้กว้างมากเอาตรงอันเนี้ยเหมือนหนังแบบเวลาคุณดูแบบ Mission Impossible หนังมาเวลหนังอะไรเงี้ยที่เวลามาแบบบุกฐานทัพประมาณนี้เลยฟีลลิ่งนี้เลยโอ้เหมือนองค์กรอะไรบางอย่างเหมือนแบบหนังไซไฟซูเปอร์ฮีโร่อะไรอย่างเงี้ยตัวนี้เราเรียกว่าอะไรครับตัวนี้เรียก power house อาคารโรงไฟฟ้าใต้ดินเราเริ่มเข้ามาในตัวโรงไฟฟ้าแล้วนี่อยู่โรงไฟฟ้าแล้วครับแล้วนี่มันเข้ามาลึกมากเลยครับตรงนี้มีร้านสะดวกซื้ออะไรบ้างไหมฮะมีอยู่ถนนมิตรภาพเราขึ้นไปข้างบนไหมเราต้องพี่ทัศน์รอแป๊บเดียวครับผมเห็นเครื่องอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยอันนี้คือเครื่องอะไรครับพี่ตอนนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์ทางไฟฟ้าของโรงไฟฟ้าถ้ามองทางด้านนี้ก็เป็นเครื่องที่3และเครื่องที่4ถ้าทางด้านซ้ายมือทุกท่านเนี่ยจะเป็นเครื่องที่2และเครื่องที่1ส่วนด้านหลังที่เราเห็นเป็นอาคาร2ชั้นเนี่ยกระจก2ชั้นเนี่ยเป็นห้องควบคุมการเดินเครื่องระยะไกลหรือเรียกว่าห้องรีโมทคอนโทรลตัวนี้ก็สามารถที่จะควบคุมได้ที่โรงไฟฟ้าใต้ดินแห่งนี้ควบคุมได้ที่ศูนย์ควบคุมกำลังไฟฟ้าโรงไฟฟ้าพลังน้ำที่จังหวัดขอนแก่นห่างออกไปอีก300 กิโลเมตรก็สามารถมาควบคุมโรงไฟฟ้านี้ได้นอกจากนี้เมื่อเราเดินเครื่องเนี่ยจะโอนการจ่ายกำลังไฟฟ้าไปที่ศูนย์ควบคุมระบบกำลังไฟฟ้าแห่งชาติที่นนทบุรีหรือเรียกย่อๆว่า NCC National Control Center เป็นผู้ควบคุมการจ่ายโหลดได้เป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่มีอยู่ในประเทศไทยกันโอเคครับทีนี้ผมถามเผื่อคนที่อย่างผมหรือหลายๆคน
คนที่น่าจะไม่รู้เลยไอ้เครื่องพวกนี้หลักการง่ายๆการทำงานมันคืออะไรครับ ก็คือที่นี่ถูกออกแบบพิเศษให้เป็นได้ทั้งเจเนเรเตอร์และมอเตอร์ โดยที่เมื่อเราต้องการใช้ไฟฟ้านะคือปล่อยน้ำลงมาจากอ่างพักน้ำตอนบน ผ่านเครื่องกำเนิดจะหมุนตามเข็มนาฬิกาตามเข็มนาฬิกานี่จะเป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าหรือเรียกว่าเจเนเรเตอร์ผลิตไฟฟ้าเครื่องละ250เมกะวัตต์หรือ250ล้านวัตต์แต่ในอีกช่วงเวลาหนึ่งที่คนใช้ไฟฟ้าน้อยในช่วงกลางคืนหรือช่วงวันหยุดวันอาทิตย์เนี่ยก็จะเป็นการสูบน้ำกลับนี่คือจะเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าจากเครือข่ายของกผ.เข้ามาให้เป็นพลังงานกลแล้วก็สูบน้ำขึ้นไปคราวนี้ทิศทางการหมุนของตัวเนี้ยจะหมุนกลับทางหมุนทวนเข็มเป็นเรียกว่ามอเตอร์หรือพัมพิ้งโหมดในการสูบน้ำขึ้นไปเป็นเจเนเรเตอร์แล้วก็เป็นมอเตอร์ได้ด้วยใช่ครับแต่ถ้าเป็นที่อื่นที่เราไปดูจะเป็นเฉพาะเจเนเรเตอร์มีคำถามครับทำไมเราต้องเอาน้ำหนุนกลับคืนไปด้วยครับเราเรียกว่าเป็น Energy Storage เราจะเก็บพลังงานในรูปแบบไหนเนาะที่เราทราบมาคือเก็บพลังงานในรูปแบบของแบตเตอรี่เช่นแบตเตอรี่ของมือถือของโน้ตบุ๊กเราเก็บในรูปแบบนี้แต่คราวนี้เราเก็บในรูปแบบของน้ำคือเอาน้ำเนี่ยไปเก็บไว้บนยอดเขาที่เขายะเที่ยงเมื่อความต้องการใช้ไฟเมื่อไหร่ก็เหมือนเราใช้เป็น power bank เป็น big power bank ปล่อยน้ำลงมาผลิตไฟซึ่งโรงไฟฟ้าพลังน้ำใช้เวลาเพียง5นาทีสามารถจ่ายไฟเข้าเต็มกำลังของเครื่องได้เลย5นาทีเท่านั้นเลยเหรอครับใช่5นาทีเท่านั้นครับแล้วพลังงานอื่นๆแบบที่เราใช้เป็นหลักอย่างพวกถ่านหินอะไรเงี้ยใช้เวลาเท่าไหร่ครับพวกนั้นเขาเรียกว่าโรงไฟฟ้าพลังไอ้น้ำที่ใช้ก๊าซธรรมชาติใช้ถ่านหินใช้ลิกไนท์เป็นเชื้อเพลิงในการต้มน้ำให้เดือดเป็นไอน้ำเงี้ยจะใช้เวลาไม่ต่ำกว่า8ชั่วโมงหรือ480นาทีในการสตาร์ทเครื่องแต่ละครั้งเพราะฉะนั้นโรงไฟฟ้าจำพวกนั้นนะครับโรงไฟฟ้าพลังความร้อนหรือพลังน้ำเนี่ยต้องเดินเครื่องแล้วเดินยาวแต่พลังน้ำเนี่ยเราเห็นว่าขึ้นเร็วลงเร็วขึ้น5นาทีจอด7นาทีก็เลยจะขึ้นลงบ่อยโอเคมีคำถามครับอันนี้ผลิตได้250เมกะวัตต์ต่ออะไรครับ200เมกะวัตต์ก็หมายถึงว่าขนาดของเครื่องแต่ถ้าเราผลิตไฟเราบอกว่าเป้าหมายของศูนย์ควบคุมกำลังไฟฟ้าแห่งชาติต้องการให้โรงไฟฟ้าลำตะคองจ่ายไฟปีนึงได้400ล้านหน่วย400ล้านหน่วยก็คือ1หน่วยไฟฟ้าคือกิโลวัตต์ต่อชั่วโมงหรือ 1,000 วัตต์ต่อชั่วโมงเช่นเราใช้เตารีดที่บ้านเนี่ยขนาด 1,000 วัตต์รีดผ้าครบ1ชั่วโมงก็ใช้ไฟ1หน่วย1หน่วยก็คือ2 บาท 90 ตังค์จะต้องจ่ายไฟ2 บาท 90 ตังค์หรือ3 บาทในการรีดผ้าเพราะนั้นคือที่นี่คือได้400ล้านหน่วยซึ่งเครื่องเนี่ยเราก็ตกลงกับศูนย์ควบคุมระบบเนี่ยว่าต้องเดินจ่ายขั้นต่ำที่190ล้านวัตต์เครื่องนี้ถึงจะสตาร์ทเครื่องขึ้นมาแล้วก็จ่ายได้สูงสุดถึง250อยู่ที่ความต้องการใช้ไฟในช่วงนั้นสมมติเขาบอกเขาต้องการ190ล้านวัตต์ครับปุ๊บโอเคถึงเลขตัวเลขนี้ปุ๊บถึงให้เครื่องผลิตสตาร์ทเครื่องเลยเพราะตอนนี้มีความต้องการออกมาแล้วซึ่งเครื่องนี้สามารถดันขึ้นไปได้ถึง250ใช่ครับเปิดเต็มกำลัง4ตัวได้ 1,000 ครับเดี๋ยวคงต้องขึ้น CG อธิบายแต่หลักๆก็คือว่าที่นี่มันไม่ใช่การเปิดตลอดเวลาใช่ครับพลังงานหลักมันคือก๊าซธรรมชาติใช่ไหมฮะใช่ครับนี่คือพลังงานหลักประเทศเราอันนี้เป็นเหมือนแบบสำรองที่พอมันมีความต้องการเกินก็สั่งผลิตทันทีเพราะถ้าผลิตเกินไม่ถึง190แปลว่าอาจจะขาดทุนไม่ใช่ครับคือถ้าเดินต่ำกว่านั้นตัวเครื่องมันขนาดใหญ่มันจะมีเขาเรียกว่าการสั่นสะเทือนของเครื่องสูงทำให้อะไหล่ชิ้นส่วนต่างๆของทางกลมันอาจจะสึกหรอได้เร็วขึ้นสึกหรอได้เร็วคือถ้ามันผลิต250ถ้ามันไม่ถึง190รอบมันไม่ถึงเนี่ยเครื่องมันจะสึกหรอคือถ้าไฟมันใช้ไม่พอขนาดนั้นถูกไหมใช่คือถ้าไปจ่ายโหลดน้อยๆเครื่องมัน250ล้านเงี้ยเราไปจ่ายโหลดแค่150ล้านเนี่ยมันจะเกิดการสั่นสะเทือนของเครื่องเยอะพอสั่นสะเทือนก็พวกชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยมันก็จะเกิดการคลายตัวเกิดการสึกหรอได้ง่ายซึ่งอันนี้ต้องเป็นคนควบคุมต้องมีคนมองภาพรวมเนาะคนสั่งเดินเครื่องเนี่ยมาจากศูนย์ควบคุมกำลังไฟฟ้าแห่งชาติที่นนทบุรีเป็นมองภาพรวมของทั่วประเทศว่าประเทศนี้ใช้ไฟเท่าไหร่เฮ้ยเริ่มขาดสั่งผลิตอันนี้พอแล้วหยุดก่อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะใช่ครับใช่ว้าวทีนี้ไอ้ตัวนี้ไอ้มอเตอร์มันคืออยู่ตรงใต้ฐานที่เรายืนอยู่เลยฮะครับตรงนี้คือจะเป็นขดลวดที่อยู่กับที่กับขดลวดที่หมุนได้เรียกว่าโรเตอร์กับสเตเตอร์เนี่ยเป็นขดใหญ่ขนาดนี้แต่ได้ข่าวว่าโซนต่อไปนี้ไม่เคยเปิดให้ใครดูคือจริงๆแล้วประชาชนทั่วไปจะได้ดูแค่นี้เนื่องจากว่าถ้าลงไปตามชั้นต่างๆน่ะจะมีอันตรายในเรื่องของความซนเนาะความซนของบุคคลเช่นจะไปตามองทางนี้ก่อนเลยเขามองข้างหลังหรือเปล่าครับอาจจะเผลอไปบิดสวิตช์รีโมทหรือออโตเมติกเนี่ยเป็นแมนนวลอย่างเงี้ยต้องระวังคือถ้าเราปล่อยให้คุณลงไปเงี้ยครับผมเห็นตั้งแต่กี้แล้วมันมีปลั๊กอยู่ตัวหนึ่งเกิดไอ้แนทมันสะดุดแล้วแบบไฟทั้งประเทศดับงั้นเราไปดูกันไหมครับอยากไปดูดังครับเดี๋ยวพาลุงทุกท่านไปดูนะครับได้เลยครับผมท่านสุภาพตีไหนใส่กระโปรงก็อย่าเพิ่งนะครับโอ้โหพี่โค้ดจิ๊บโค้ดโอ้ my god โอ้ my god กลัวไหมครับกลัวไหมมันมีคนกลัวความสูงอยู่ครับไอผมมันไม่เท่าไหร่ถ้ากลัวความสูงเดี๋ยวไปลิฟต์ได้เฮ้ยคุณลงทางนี้หน่อยผมอยากให้กล้องดูคุณผู้ดูผมขอโทษนะครับพวกคุณตามไปดูภาพเลยเอากล้องถ่ายดูหน่อยคือตัวบันไดมันโปร่งครับมันทะลุไปเห็นข้างล่างเลยนะฮะมันก็เลยรู้สึกว่ามันสูง
นะครับ แล้วดู จริงๆมัน พี่ ก็ ทัศน์เดินเหมือนแบบ ปกติแหละนะครับ เดินแบบชิวจัด คือถ้าไม่ได้มองก็ไม่เป็นไรหรอก ผมใช้เทคนิคการไม่มองครับ ใช่ครับต้องอย่าไปมองครับ ตรงนี้คือห้องอะไรครับพี่ ตรงเนี้ยเรียกว่าเป็นห้องของติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้า ที่เราเห็นทางด้านหลังน่ะเฟส A B C น่ะข้างในเป็นทองแดงกลมหุ้มไปด้วยพอร์ซเลนหรือบูชชิ่ง ตัวนี้คือพอสเลน ไม่ใช่ ตัวข้างนอกเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียม อ๋อครับ เป็นอลูมิเนียมที่ต่อลงดินหมดแล้ว มีความปลอดภัยหมดแล้วครับ ครับผม แล้วสิ่งนี้มันไปไหนต่อครับพี่ ตัวนี้คือมันเป็นแรงดันไฟฟ้าที่ออกจากเครื่องคือ 16,500 โวลต์แล้วก็จะถูกส่งเข้าไปที่ห้องหม้อแปลงเขาเรียกว่าจะยกระดับแรงดันหรือ Step Up Transformer เป็น 230,000 โวลต์เพื่อส่งเข้าระบบเครือข่ายของกอพ.แล้วการยกจาก10,000 กว่าไป 200,000 กว่ามันยกยังไงครับพี่ ก็เหมือนเราใช้ที่ชาร์จมือถือที่บ้าน ถ้าเราเสียบไฟที่บ้านเนี่ยคือ 220 โวลต์ แต่พอไปเข้ามือถือเรามันลดระดับแรงดันเหลือ 5 โวลต์ เพื่อให้เรามีความปลอดภัย ชาร์จหัวนอนได้ ชาร์จตรงไหนได้ก็ปลอดภัย ถ้าชาร์จเข้าโน้ตบุ๊กก็ประมาณ 15 โวลต์ 20 โวลต์ จากไฟบ้าน 220 ครับ แต่ที่นี่คือออกจากเครื่อง 16.5 กิโลโวลต์ หรือ 16,500 โวลต์ ยกระดับเป็น 230,000 โวลต์ เมื่อจ่ายให้ไฟฟ้าภูมิภาคก็จะลดระดับพลังงานเหลือ 22,000 พอไปเข้าบ้านก็เหลือ 400 เหลือ 220 โวลต์เข้าบ้าน ก็คือเพิ่มความเข้มข้นไปก่อนแล้วค่อยๆลดลง เปรียบเหมือนกับแรงดันน้ำอ่ะ ถ้าน้ำเราส่งเป็นท่อใหญ่นะ ก็ส่งไปได้หลายหมู่บ้านไปส่งไปได้ไกล ไฟฟ้าก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราส่งแค่ 22,000 โวลต์ ส่งไปได้ก็ระยะทางใกล้ ครับ ๆ แรงดันไปทางก็ตกเหมือนแรงดันน้ำฮะอยู่ท้ายมาบ้านอย่างเงี้ย แรงดันน้ำก็ เห็ ต น ก ภาพ แรงดันไฟฟ้าก็เช่นเดียวกัน ผนังปูนตรงนี้เนี่ย อันนี้ก็คือตัวที่เริ่มเป็นแชฟที่ลงมาด้านล่างจากไอ้ที่เราขึ้นไปดูชั้นเมื่อกี้ใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็คือเป็นผนังของห้องเรียกว่าห้องขดลวด หรือเรียกว่า stator winding ในห้องนั้นจะมีทั้งขดลวดที่อยู่กับที่ขดลวดที่หมุนได้ หรือเรียกว่าโรเตอร์อยู่ในห้องนี้ แต่ในห้องนี้ตอนนี้เราเข้าไปไม่ได้เนื่องจากอุณหภูมิข้างในห้องมันมากกว่า 40 องศาเซนเซียสเพื่ออุ่นขดลวดให้มันอุ่นตลอดเวลา ถ้ามันเย็นอ่ะมันจะเกิดความชื้น เหมือนฝนตกใส่มอเตอร์เราที่บ้านเราเนี้ย ครับผม เราต้องอุ่นไว้ ต้องอุ่นไว้ครับเมื่อจอดเครื่องต้องอุ่นไว้ ตั้งแต่พอลงมาชั้นเนี้ยชั้นก่อนหน้าเนี้ยที่เราคุยกันอยู่ข้างบนน่ะยังอุณหภูมิปกติ แต่พอมาชั้นเนี้ยค่อนข้างเย็น ถูกออกแบบไว้ว่าให้มี Air Chiller เครื่องปรับอากาศที่ใช้เรียกว่า Air Chiller ก็คือใช้น้ำมาเป็นน้ำยา ก็เลยทำความเย็นผ่านปล่องอากาศต่างๆนะครับตั้งแต่ชั้นนี้ลงไปอีก3ชั้นข้างล่าง แต่ชั้นบนอ่ะให้ถูกออกแบบว่าให้ความร้อนขึ้นตรงช่องบันไดขึ้นไป แล้วก็ถูกดูดโดยพัดลมดูดอากาศ มีทั้งหมด4ใน6ตัวดูดออกไปดูดอากาศหมุนเวียน ดูดออกซิเจนจากอากาศธรรมชาติเข้ามา แล้วก็หมุนเวียนอากาศในโรงไฟฟ้าออกไป อากาศร้อนออกไป เป็นสาเหตุว่าทำไมบันไดถึงต้องเป็นโล่งๆ เพราะว่าเป็นช่องที่ให้อากาศร้อนลอยขึ้น ใช่ครับให้อากาศร้อนคือถูกต้องเลยค ที่ รับ นี่มันซับซ้อนมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสร้างการโฟล์ความปลอดภัย ความชื้น ถามต่อครับ ตู้ตรงนี้เพียบเลยครับ อะไร เดี๋ยวเราเดินไปดูเนาะ อย่าหาว่าผมอย่างนั้นอย่างนี้นะคุณ ตอนนี้เหมือนผมอยู่ที่ชินจูกุหรือชิบุย่าตู้พวกแบบขายของเลยเนี่ย ตู้เก็บกระเป๋าไอ้กระเป๋าอะอันนี้คืออะไรครับพี่ อันนี้ก็คือเป็นตู้ควบคุมระบบแรงดันไฟฟ้า อันนี้ก็เป็นตู้ขนาด 6,600 โวลต์ เป็นแหล่งจ่ายไฟอยู่โรงไฟฟ้า ทั้งกระแสสลับและกระแสตรงเนี้ยนะครับ อันนี้ก็คือ 6,600 โวลต์ แล้วก็จะลดระดับแรงดันผ่านหม้อแปลงเหลือ 400 โวลต์อย่างเงี้ยครับ ทำไมต้องมีชายคาตรงนี้ไว้ด้วยครับพี่ หลบฝนไง อันนี้ก็ป้องกันว่าเผื่อถ้าเกิดมีน้ำรั่วหรือว่าน้ำมันกระเซ็นเนี้ยก็จะป้องกันได้ โดยตู้พวกเนี้ยจะมี ใกล้เคียง ซีนที่เป็นซีนยางอ่ะรอบขอบชิดหมดเพื่อป้องกันของเหลว ทางพนักงานกะเดินเครื่องเนี่ยก็จะมีการตรวจตาทุก 8 ชั่วโมงมาทุก 8 ชั่วโมงก็จะมาตรวจว่าปกติไหมไฟหน้าตู้ปกติไหมเขาเรียกว่าตรวจวิชวลเช็ค แล้วที่เจ๋งกว่านั้นคุณครับเหมือนในหนังจริงๆอ่ะเหมือนห้องทำงานไอรอนแมนอ่ะ มีบัตรคีย์ด้วย หัวแรง มีชุดด้วยนะ ชุดข่าวไว้เวลาที่เข้าไปอยู่ในสเตเตอร์ในห้องขดลวดอ่ะมันจะมีใยแก้วใยแก้วก็เลยต้องใช้ชุดพวกเนี้ยป้องกัน อ๋อ ป้องกันคือไม่ให้ใยแก้วมันเกาะ เข้าไป กะผิว ตามผิว ใช่เวลาที่เขามุดเข้าไป พี่ทัชครับ ครับ ทำไมไอ้นี่เดินสายเปลือยล่ะครับ นี่สายอะไรครับเนี่ย อันนี้เป็นสายต่อลงดินครับในโรงไฟฟ้าจะใช้สายเปลือยทั้งหมดไม่ว่าต่อตามตู้เนี้ยก็จะเป็นทองแดงเนี่ย อ๋อ เป็นสายที่ต่อลงดิน สัมผัสได้ไหมครับ ถ้าสัมผัสต้องสัมผัสอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเวลาไฟดูดอ่ะมันดังกำอย่างเงี้ย อ่า แต่ถ้าเราแต่งเงี้ยมันจะดูดเราติดเลย เฮ้ยอันนี้ความรู้ อันนี้ความรู้ อย่าจับ อันนี้ความรู้ อย่าจับ พอมันปุ๊บแล้วโอ๊ยแต่ถ้าสายนั้นมันกำเลย ใช่ ตู้เย็นที่บ้านเราเนี่ยไฟรั่วหรือไฟไม่รั่วเงี้ยเราต้องแต่งไงนะ ให้ใช้หลังมือ เฮ้ยอันนี้ความรู้อันนี้ความรู้นะ ความรู้ที่ดี อันนี้ความรู้ที่ดีจริง โอ้ อันนี้ก็เป็นลิฟต์สำหรับ
บำรุงรักษา อันนี้ก็จะบอกตามระดับทะเลปานกลาง อันนี้ก็คือที่ระดับ 192 เมตร ระดับทะเลปานกลาง แล้วก็ลิฟต์ในที่เรากดจะเป็นชั้น แต่ละชั้นประมาณห่างกันประมาณ4 เมตรครึ่งถึง 5 เมตร อันนี้186.5 เพราะเมื่อกี้ผมเข้ามาผมก็จะเฮนตัวเลขเป็นชุดนี้นะ ใช่ แต่คุณตามมาดูหน่อยไหมเพราะเราไปชั้นต่อไปป่ะ ใช่ครับเชิญครับ ตอนแรกเราอยู่ 192 ถูกไหมฮะ ตอนนี้เราคือ 186.5 บันได และพอลงไปชั้นต่อไปเนี่ยคือ 181.5 ก็คือประมาณ 5 เมตร มีชั้นเนี่ยครับที่จะต่างเยอะหน่อย ผมเข้าใจแล้วคือว่าตอนนี้เราอยู่ที่โคราชเป็นที่ราบสูงใช่ไหมครับเราจะอยู่สูงกว่าระดับทะเลปานกลางอยู่อาจจะ 200 แต่พอเราลงมาใต้ดินปั๊บมันก็ ก็จะ จะ เริ่มใกล้ระดับน้ำทะเล อ๋อ ย้ำอีกทีว่าชั้น2ชั้นที่เราลงมาเนี่ยคนนอกไม่ได้เข้ามานะ วันนี้มาถ่ายให้คุณผู้ดูนะครับ ขอทางกฟผมาแล้ว อยากรู้ว่าเขาทำงานเขาทำโรงไฟฟ้ายังไงเนาะ ตัวชุดนี้ก็เป็นตู้ควบคุมความเร็วรอบของเครื่อง หรือสปีดคอนโทรลเรียกว่าคอมพิวเตอร์คอนโทรลนะครับตัวคอมพิวเตอร์คอนโทรลเนี่ยควบคุมได้ทั้งความเร็วรอบแล้วก็ควบคุมการจ่ายโหลดหมายถึงว่าเราจ่ายระหว่าง190เมกะวัตต์ไปจนถึง250เมกะวัตต์อย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นตัวตู้ควบคุม ครับ ส่วน ผม ทางด้านหลังของทุกท่านเนี่ยจะเป็นจุดต่อระหว่างของขดลวดกับตัวกังหันน้ำที่มองเห็นก็จะมองเห็นเป็นเพลาอย่างเงี้ย จุดต่อระหว่างขดลวดกับกลางหางน้ำ ตัวกังหันน้ำจะอยู่ชั้นล่างเราลงไป ชั้นล่าง เอางี้ถ้ามองภาพนะ ให้คุณคิดมอเตอร์รถทามิยานะธรรมดามอเตอร์ทามิยาเนี่ยมันจะวางนอนใช่ไหมและแกนมันจะออกอย่างนี้ ใช่ แต่ที่เนี่ยมอเตอร์มันโดนทิ่มลงอย่างนี้ใช่ไหมครับ เป็น vertical เป็นการตั้ง ไอตัวที่เราเห็นตัวเนี้ยคือปลายมอเตอร์ของมัน ซึ่งมันจะไปหมุนกับใบพัด แสดงว่าตอนที่น้ำไหลมาปั๊บใบพัดก็จะหมุน ถูกต้องครับถูกต้อง แล้วก็จะมาหมุนมอเตอร์ตัวนี้เพื่อเจเนเรตไฟ ไฟ ครับใช่ใช่ อันนี้คือจุดเชื่อมต่อคือจุดนี้ ซึ่งโดยทั่วไปจะไม่พาคนลงมา เพราะเนื่องจากมันอันตรายแล้วก็รื่นจากน้ำมันอะไรเงี้ยเนาะ เท่มากเหมือนแท่งขุดเจาะหรืออะไรอย่างเนาะเท่มากเลย เอ้าต่ออย่างอื่นดีกว่าครับเครื่องจักรอีกเพียบเลย ในส่วนนี้ครับเราก็จะเห็นว่ามีกล้องวงจรปิดหรือ CCTV อยู่ภายในโรงไฟฟ้าเยอะแยะเลย ซึ่งตอนนี้ทางออเปอเรเตอร์พนักงานเดินเครื่องก็จะมองผ่านกล้อง CCTV ได้ อันนี้ก็เป็นกล้องหมุนแบบรอบตัวเลย360องศาซึ่งสามารถจะควบคุมผ่านจอคอมพิวเตอร์ที่ในห้องคอนโทรลรูมส่วนข้างหลังเราเนี่ยเขาเรียกว่ามอเตอร์คอนโทรลเซนเตอร์หรือศูนย์ควบคุมมอเตอร์อันนี้ก็เป็นควบคุมมอเตอร์ที่เป็นปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำอันนี้ก็คือเป็นออยล์ปั๊มแล้วก็วอเตอร์ปั๊มชุดนี้ก็จะทำงานระบบอัตโนมัติถ้าเราพาคนเข้ามาเยี่ยมชมเนี่ยเขาอาจจะไปบิดแมนนวลเงี้ย ครับผม อันตรายอันตรายเราก็เลยจะไม่ผ่านมา เข้าใจครับพี่ผมดูเลย ก็ประมาณนี้ครับก็ชั้นอื่นๆก็จะเหมือนกันเนี้ยมีถังน้ำมันที่เราเห็นข้างหน้า มีตู้ควบคุมไฟฟ้าที่อยู่ขวามืออย่างเงี้ยทุกชั้นก็จะเป็นอย่างเงี้ย งั้นถามหน่อยเราลงมาอีก 2 ชั้น แต่จริงมีกี่ชั้นครับ มีอีก 2 ชั้นข้างล่าง ซึ่ง2ชั้นที่เหลือทำหน้าที่อะไรบ้างครับ ชั้นต่อไปจะเป็นเขาเรียกว่าชั้นอินเลตวาลชั้นที่น้ำเข้าตัวกังหันน้ำเรียกว่าเมนอินเลตวาลเป็นวาล์วน้ำตัวใหญ่ ถ้าที่บ้านเราเปิดปิดด้วยมือธรรมดานะที่นี่ต้องเปิดปิดด้วยเซอร์โวมอเตอร์หรือระบบไฮดรอลิกในการเปิดปิดมัน มีที่เปิดน้ำและอีกชั้นหนึ่งครับ อีกชั้นหนึ่งจะเป็นชั้นฟอร์ชั้นพื้นล่าง จะเป็นชั้นที่น้ำจากการระบายความร้อนระบบต่างๆ ไหลลงไปข้างล่าง เรียกว่าเดนเน็ตหรือเดนพิษเป็นน้ำที่นำมาแลกเปลี่ยนน้ำจากเขื่อนลำตะคองเข้ามาช่วยระบายความร้อนแล้วก็ไปทิ้งลงที่บ่อเดนเน็ตบ่อเดนเน็ตก็สูบออกไปไงครับ เหมือนกับตามห้างสรรพสินค้า เวลาคุณไปจอดรถหรือชั้นที่ต่ำที่สุดของห้างอ่ะมันจะมีกลิ่นแปลกๆนั่นเป็นเพราะว่ามันเป็นระบบว่าน้ำมันไหลจากสูงลงต่ำเพราะฉะนั้นทุกตึกที่มันมีชั้นเตี้ยมันจะต้องเดรนลงไปที่นั่นก่อนแล้วค่อยสูบออก โอเค ก็เพื่อเป็นความรู้ถ้าเรามองท่อนะครับจะเห็นว่าท่อคาดสีฟ้านี่จะเป็นท่อลมหรือแอร์ซับไพลนะครับแต่ถ้าเป็นสีเขียวคือเป็นท่อน้ำสีน้ำตาลจะเป็นท่อน้ำมันนี่คือเวลาจ้างมาตรวจ ด้านหลังมันมีสีแดงอยู่อีกอันหนึง สีแดงก็จะเป็นเกี่ยวกับระบบดับเพลิงน้ำเพื่อใช้การดับเพลิงครับจะเป็นคาดแดง อันนี้คือเป็นโค้ดที่ใช้ทั่วโลก สากล เป็นมาตรฐานนานาชาติใช่ครับ ลมฟ้าน้ำเขียวนะครับน้ำมันน้ำตาลแล้วก็แดงเป็นระบบพวกดับเพลิงเรียบร้อย ประมาณนี้ วันนี้ผมว่าสุดแล้วข้อมูลตอนนี้ผมว่าคนดูโหลดแล้ว แน่นเลย ผมว่าไปดูให้มันเบาหน่อยดีกว่า อยากจะพูดถึงรถบัสของทางคุณแกดนิดนึงนะครับว่า พี่แกด นั่นแหละรถเนี่ยก็จะเป็นรถไฟฟ้าด้วยถามว่าชาร์จที่ไหนก็คือเขาจะมีสเตชันอยู่ตรงนี้ก็ใกล้ๆกับตัวโรงไฟฟ้าที่เราไปดูมาเมื่อกี้ซึ่งไฟฟ้าก็มาจากที่นู่นนั่นแหละแต่คันนี้ถามพี่ทัศน์แล้วพี่ทัศน์บอกว่าส่วนใหญ่ก็ใช้งานจิปาถะรับส่งเนี่ยสมมติมีใครมาดูก็พาเข้าไปที่โรงไฟฟ้าบ้างหรือว่าเวลาพนักงานเลิกงานตอนเย็นก็เอาไว้รับส่งด้วยหรือ
เวลามีงานจิตอาสามีงานปลูกป่าก็ใช้คันนี้ซึ่งไอสเตชันข้างหลังนะครับก็เป็นของกฟผ.คุณจะได้เห็นสเตชันชาร์จสำหรับพวกรถไฟฟ้าแบบนี้ตอนนี้นะก็จะมีที่กรุงเทพปริมณฑลที่ครอบคลุมอยู่แล้วก็เส้นทางสำคัญอย่างเนี้ยไปเขาใหญ่เนี่ยคุณจะเห็นแต่ในอนาคตแน่นอนว่าจะมีสถานีชาร์จ EV ของกฟผ.แบบนี้อยู่ทั่วประเทศดีแต่ต่อไปที่จะไปดูกันเห็นที่พี่บอกว่าเป็นศูนย์การเรียนรู้อยากไปดูไปสวัสดีครับ นี่มุกแบบกลับมารอมาเยอะเหรอไงนี่มุกกลับมาเสือร้องไห้ปีแรกๆเลยนะไอ้มุกเนี่ยเสือร้องไห้ปีแรกๆเลย2566ปีของการเล่นใหญ่สวัสดีครับสวัสดีค่ะชื่ออะไรครับพี่ชื่อพี่ขวัญค่ะพี่ขวัญสวัสดีคุณพี่เป็นคนจังหวัดอะไรคะเอาจริงพี่ขวัญทำอะไรที่นี่ครับดูแลศูนย์การเรียนรู้กฟผ.ที่นี่กับทางทีมทั้งหมดโอเคใช่ถามอะไรหน่อยครับพี่ขวัญตรงที่เรายืนอยู่นี่ตึกอะไรอ่ะท108เนี่ยท108เป็นชื่อย่อชื่อเต็มคืออาคารศูนย์การเรียนรู้กฟผ.ลำตะคองทำไมเรามาที่นี่ครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นจุดไฮไลท์มีที่เดียวในประเทศไทยเราจะได้รู้ว่าอาคารศูนย์การเรียนรู้เนี่ยใช้พลังงานไฟฟ้าที่ผลิตจากไฮโดรเจนแสดงว่าไอ้ตู้นู้นใช่ไหมครับใช่ตรงโน้นผลิตเสร็จแล้วก็ส่งมาใช้งานที่นี่ทั้งตึกใช้พลังจากไฮโดรเจนถูกต้องใช้พลังงานไฟฟ้าที่ผลิตจากไฮโดรเจนมีที่เดียวในประเทศไทยดังนั้นทุกคนต้องมาที่นี่พลังงานไฟฟ้าที่ผลิตจากไฮโดรเจนคือยังไงครับไฮโดรเจนเนี่ยเราเอาไฟฟ้ามาผลิตไฮโดรเจนแล้วเก็บไว้ในแท้งแล้วพอกลางวันศูนย์การเรียนรู้เปิดเราก็เอาไฮโดรเจนเนี่ยมาผลิตไฟฟ้าแล้วส่งมาที่นี่แล้วไฮโดรเจนมาได้ยังไงก็มาจากกังหันลมขับรถมามุ่งหน้ามาสู่เขาใหญ่เที่ยงจะเห็นกังหันลมกังหันลมมีหน้าที่ผลิตไฟฟ้าเช่นกันแต่ว่าลมพัดแรงในตอนกลางวันหรือกลางคืนคะกลางคืนครับผมเดาแล้วกลางคืนแอคทิวิตี้ของเราเวลาเราทำกิจวัตรประจำวันคือดูบอลพรีเมียร์ลีกดูบอลยกเว้นเวลาไม่ปกติโอเคนอนคือนอนดังนั้นเวลากลางคืนเราใช้ไฟน้อยถูกไหมคะครับแต่กังหันลมผลิตไฟฟ้าได้เยอะแล้วเราเอามันไปไว้ไหนเราก็เลยเอาไฟฟ้าที่ผลิตจากกังหันลมเนี่ยมาผลิตไฮโดรเจนเก็บใส่ไว้ในแท้งไอที่อยู่ในแท้งคือ H2 เหรอครับใช่ค่ะคือ H2 คือไฮโดรเจนก็คือเปลี่ยนจากพลังที่กังหันสร้างมาเป็น H2 ไฮโดรเจนไว้ก่อนเก็บไว้แล้วพอกลางวันค่อยเอา H2 เนี่ยไปผลิตไฟฟ้าแล้วมาใช้ที่ศูนย์การเรียนรู้นี่คือไฮไลท์ของที่นี่ในวันนี้อยากรู้แล้วไปดูดีกว่าดีไหมคะว่าทำยังไงไปเลยครับมีคนนี่แหวบแรกดูว่าคนจริงๆแข็งไปแล้วแอร์เย็นจัดงั้นเดี๋ยวก่อนอื่นเชิญทางนี้ก่อนเลยค่ะนะครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับเนี่ยปี2566เป็นปีของคุณปีเล่นใหญ่ชื่ออะไรครับชื่อมิมี่ชื่อน้องมิมี่คุณมิมี่ใช่ค่ะอันนี้ต้องทำอะไรก่อนอ่ะอันนี้ทำอะไรครับน้องมิมี่เป็นพนักงานนำชมอยู่ที่นี่นะคะปกติเนี่ยถ้าทุกคนเข้ามาพอเข้ามาถึงปุ๊บทุกคนจะกลายเป็นผู้กล้าเราจะเรียกคนที่เข้าชมที่นี่เรียกว่าเป็นผู้กล้าเราจะแจกบัตรคนละ1ใบสำหรับไปลงทะเบียนนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปลงทะเบียนกันเดี๋ยวเชิญด้านนู้นเลยค่ะครับผมเชิญประจำที่ได้เลยค่ะ4คนทำอะไรนะครับแต่เพื่อลงทะเบียนกลายเป็นผู้กล้าแต่ตรงนี้โอเคยอกภาษาไทยnext ค่ะครับผมถ่ายภาพ3โอเคถ่ายภาพถ่ายภาพด้วยถอยหลังก็ได้นะคะโอเคแล้วเดี๋ยวเราจะเลือกโอเคครับโอเค next ตอนนี้ครับผมชอบเลือกสีหมวกนี่โอเคค่ะเลือกหมวกค่ะหมวกที่เราจะใส่ไปผจญภัยในวันนี้ใส่หมวกอะไรกันจะได้คนละหมวกหมวกเขียวอย่าเหมือนกันดิกูเปลี่ยนแล้วกันกูเอาหมวกส้มแล้วกันดีมันตลกดีใช่แล้วอันนี้อะไรครับเรามาจากภาคไหนค่ะภาคกลางครับโอเคค่ะเรียบร้อยอีเมลไม่ต้องข้ามได้เลยข้ามครับโอเคนี่ค่ะเราจะได้เป็นรหัสผู้กล้านะคะแล้วก็ได้หมวกโอเคค่ะแอเรียนี้คือโซนที่1เดี๋ยวเราจะพาไปหุ่นยนต์โอ้โหตกใจเลยโอ้ตกใจมึงไงเขาตกใจเราตกใจเรากลัวขอเคลียร์ใจกันก่อนขอเคลียร์เรื่องเดียวอันนี้อะไรครับน้องคนนี้มีความหมายอะไรที่นี่ฮะน้องคนนี้ชื่อว่าน้องแทนนะคะน้องเลยนะน้องแทนใช่เราให้เขาเนี่ยเป็นตัวแทนเด็กในชุมชนลำตะคองตัวที่อยู่ในมือน้องแทนคือกิ้งก่าเขาเรียกว่าตะกองเป็นสัตว์ที่เป็นกิมมิคของพื้นที่เขาใหญ่เที่ยงจะเจอได้ที่นี่ที่เดียวเราก็เลยเอาเขาเนี่ยมาเป็นเพื่อนน้องแทนเพราะว่าน้องแทนเนี่ยเป็นตัวแทนของพื้นที่นี้แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงที่ชื่อว่าตะกองเดี๋ยวเราจะเจอน้องแทนเราจะเจอตะกองในโซนต่างๆของศูนย์การเรียนรู้โอเคตอนนี้เป็นโซนที่1เรียกว่า
พลาซ่าโนวาหรือลานผู้กล้าพอทุกคนมาถึงตรงนี้ปุ๊บทุกคนจะกลายเป็นผู้กล้าแล้ววันนี้เนี่ยจะมีฮีโร่ประจำศูนย์การเรียนรู้ของเราลงมาต้อนรับทุกคนน้องจะลงมาอย่างสวยงามนะคะอยากรู้จักน้องหรือยังคะ อยากแล้วครับ น้องชื่อว่า H-bot H ก็คือไฮโดรเจน H ฮ่องกงบอทก็คือโรบอทเพราะว่าที่นี่กิมมิคของเราคือใช้พลังงานไฟฟ้าจากไฮโดรเจนนะคะเดี๋ยววันนี้น้องๆจะลงมาต้อนรับพี่ๆทุกคนก็เชิญพบกับน้อง H-bot ได้เลยค่ะได้เลยครับเฮ้ย เด็กๆชอบมากที่ H-bot ว้าวพ่อฮะพ่อ ใครพูดมึงอยู่ให้เจ๋ง ผมอยากได้ ลงมาจริงๆด้วย สวัสดีครับ เฮ้ย ครับ ผู้กล้าทุกคนสู่ศูนย์การเรียนรู้กองฟผลำตะคองพวกเรากำลังจะเดินทางเข้าไปผจญภัยในดินแดนพลังงานเพื่อร่วมกันปฏิบัติภารกิจสำคัญในการค้นหาพลังงานแห่งอนาคต ไปก่อนเลยลูกไปเร็วลูกเร็วเร็วลูกเร็วเร็วลูกเร็วลูกไปก่อนเลยลูกเดี๋ยวคนเต็มลูกเดี๋ยวคิวเต็ม เดี๋ยวน้องก็คือลง เฮ้ย เดี๋ยวน้องจะลงมาอีก พ่อถ่ายผมด้วย ไปเราอย่าโน้มลงอีก1 2ยิ้มครับ อันนี้ก็เป็นน้อง H-bot นะคะเป็นฮีโร่เป็นตัวแทนประจำศูนย์การเรียนรู้ที่นี่ ตัวนี้เอากลับบ้านเท่าไหร่ฮะเนี่ยอยากได้ฮะ อันนี้ก็สามารถถ่ายรูปตรงนี้ได้ ได้ค่ะ น่ารักมากเลย เชิญเลยนะคะถ้าจะถ่ายรูปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปโซนที่ 2 ครับ ตื่นเต้นมากยิ่งขึ้น อุ้ยมีตื่นเต้นกว่านี้เหรอครับ ใช่ค่ะ มีตื่นเต้นกว่านี้เดี๋ยวคนนี้หัวใจวายแล้ว จริงเหรอคะจริงเหรอ ใช่ครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูภาพยนตร์ที่นี่จะเป็นภาพยนตร์7 มิติจะมีแสงสีเสียงมีสัมผัสนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในเป็นยังไง 7 มิติเลยเหรอ ใช่ อ้าว ไป ลอง ค่ะ ดูไป7 มิติ ที่นี่ก็จะมีโซนต่างๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นส่วนที่จะเป็นเกมให้น้องๆเล่นนะครับซึ่งจะมีอยู่ประมาณ 6-7 เกมเลยนะครับแล้วก็จะมีนี่ตัวหนังนะครับที่ทำให้เรารู้ได้ว่าไฟฟ้าเนี่ยผลิตยังไงรวมถึงตัวหนังเนี่ยยังเป็นแบบเขาเรียกว่าจอแบบ7 มิติด้วยเวลาดูไปเนี่ยโอ้โหนั่งแล้วก็เขย่าไปด้วยครับมีทั้งแบบสัมผัสมีทั้งโอ้โหเขย่ามีทั้งลมมีทั้งอะไรเต็มไปหมดเลย ว้าวโอ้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  โอ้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  เฮ้ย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  โอ้โอ้ ในนี้ครับนอกจากได้ความรู้แล้วยังมีเครื่องเล่นให้ด้วย มีสไลเดอร์ด้วยนะน้องๆหนูๆมาเล่นกันได้ 1 2 3เฮ้ยเฮ้ย ส่วนห้องนี้จะทำให้เราได้รู้ว่าจริงๆแล้วการผลิตไฟฟ้าเนี่ยมันมีสมดุลที่เราต้องดูนะฮะแล้วก็ใช้วิธีการผลิตไฟฟ้าหลายๆอย่างเนี่ยเข้ามาช่วยประกอบด้วยที่ทำให้เราใช้ไฟฟ้าได้1 วันได้แบบเสถียรส่วนห้องนี้ครับเป็นห้อง4 มิติครับที่ดูไปแล้วเพลินมากๆนะฮะเราจะได้รู้ว่าวิธีการผลิตไฟฟ้าเนี่ยผลิตยังไงแต่ก่อนอื่นจะมีการเอาบัตรไปแตะฮะแล้วเป็นการรวมร่างที่ทำให้หนังเนี่ยฉายได้ งั้นเราแตะพร้อมกันอีกทีหนึ่งนะคะ1 2 3แตะเลยค่ะปึ้งโอเคแล้วเดี๋ยวใช้ฉาย นี่ไงไอ้โอ้อุ้ยส่วนห้องนี้เป็นเรื่องห้องความรู้ครับว่าในแต่ละประเทศเนี่ยผลิตไฟฟ้าด้วยอะไรกันบ้างมันก็อยู่ที่ว่าภูมิประเทศเขาจะเป็นยังไงแล้วก็ทรัพยากรเขาเป็นอะไรมีคำถามครับเวลาที่เราเอาปลั๊กเนี่ยเสียบเอาไว้เนี่ยครับ ตลอดเวลา เสียไฟด้วยเหรอครับ เสียไฟค่ะอย่างเช่นทีวีมันจะมีหลอดไฟสีแดงๆใช่ไหมคะ นั่นใช่ไหมอย่างข้างหลังคัดอย่างเงี้ย มันจะมีปุ่มตรงนี้ถ้าเราเสียบไว้ตลอดไฟสีแดงๆก็จะติดตลอดดังนั้นก็จะเสียไฟ เสียนิดเดียวถูกไหมฮะ เสียนิดเดียวใช่แต่ก็เสียอยู่ดีสู้เราดึงปลั๊กออกดีกว่าก็จะประหยัดมากขึ้น ผมพร้อมแต่งเพลงกันแล้วนะไม่อยากให้เปลืองค่าไฟเนี่ย ชักมาชักมา โซนสุดท้ายเนี่ยเป็นโซนที่ทำให้เรารู้ได้ว่าแถวๆนี้เนี่ยอุดมสมบูรณ์มากๆแล้วเขามีพิธีการมีอะไรต่างๆเยอะแยะเลยครับซึ่งมีสถานที่เที่ยวมีประเพณีอะไรที่น่าสนใจเยอะมากๆเลย เอาก่อนอื่นอยากจะฝากถึงคนจะมาหน่อยครับ ก็อยากจะฝากถึงคนจะมานะคะ ที่นี่เปิดให้บริการ
ฟรีนะคะอยากให้ทุกคนมาเยี่ยมชมของเรานะคะเราไม่ได้ให้แต่ความรู้เกี่ยวกับไฟฟ้าเราอยากให้น้องๆมาแบบสนุกสนานที่นี่แล้วก็ได้รับความรู้แฝงไปด้วยเนาะจะได้ใช่เหมาะกับเด็กๆนะคะแล้วก็ดีใจนะคะที่พี่ๆมาแล้วชอบนะคะก็เราเป็นศูนย์การเรียนรู้กฟผ.ลำตะคองก็คือเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านพลังงานไฟฟ้าแล้วก็การผลิตไฟฟ้าที่มอบทั้งความรู้แล้วก็ความสนุกสนานให้กับทุกคนด้วยนะคะเราเปิดตั้งแต่วันอังคารจนถึงวันอาทิตย์เราหยุดวันจันทร์กับวันหยุดนักขัตฤกษ์อย่างเดียวค่ะเปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้านะคะจนถึง 5 โมงเย็นถ้าใครมาเป็นหมู่คณะก็อยากให้โทรมาจองก่อนนะคะเผื่อพวกโรงเรียนหรือว่าสำนักอะไรออฟฟิศอะไรจะมากันใช่โทรมาจองล่วงหน้าแต่ถ้าเป็น walk in เป็นครอบครัวก็แนะนำให้มาวันเสาร์อาทิตย์เพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราส่วนใหญ่เราจะรับเป็น walk in มากกว่าในฐานะที่มีลูกครับแนะนำว่าถ้าใครมาแถวเขาใหญ่หรือใครจะไปโคราชมาเพราะว่าเนี่ยเท่าที่เดินผ่านดีเวิร์กเลยแวะมาหน่อยนะอันนี้พูดจริงๆไม่ได้ขายให้เขานะมันดีจริงดีจริงขอบคุณครับจากศูนย์การเรียนรู้เราออกมาละถึงเขาเรียกว่าแดดร่มลมตกวิวนี้ดีมากเลยเพราะที่นี่คือนะครับเป็นที่ที่เขาเรียกว่าอะไรนะอ่างเก็บน้ำเราใช้คำว่าอ่างพักน้ำอ้าวพี่ทัศน์กลับมาละพี่ทัศน์ก่อนนะพี่ทัศน์กลับมาเชิญครับพี่ครับพี่อ่างพักน้ำเหรอครับพี่ทัศน์ครับเพราะว่าเนื่องจากมันเป็นการพักชั่วคราวอ่ะแต่ถ้าข้างล่างของเขื่อนลำตะคองเนี่ยจะเป็นอ่างเก็บน้ำอย่างตรงนี้เราเรียกว่าอะไรครับทั้งหมดตรงนี้ก็คืออ่างพักน้ำตอนบนหรือภาษาอังกฤษเรียก upper pond upper pond P O N D เนี่ยจิตคุณไม่ดีคุณไม่ดีตอนนี้ก็คือเราจะมาดูกังหันลมนะคราวนี้เรามีนวัตกรรมใหม่เรียกว่าเก็บในรูปแบบของไฮโดรเจนไอตัวที่เราไปดูเมื่อกี้ใช่ที่ผ่านมาคือเราเก็บในรูปแบบของแบตเตอรี่ของมือถือแบตเตอรี่โน้ตบุ๊กตอนนี้ก็คือเก็บในรูปแบบของวินไฮโดรเจนไฮบริดก็คือเอาพลังงานลมส่วนหนึ่งก็คือประมาณ1เมกะวัตต์มาเก็บในรูปของแบบไฮโดรเจนครับคือเก็บในช่วงกลางคืนผลิตในช่วงกลางคืนแล้วช่วงกลางวันเนี่ยจ่ายไฟให้ศูนย์การเรียนรู้กพ.ที่เราไปดูมาไม่ใช่ครับอันนั้นก็คือไปเจาะปล่อยให้ศูนย์การเรียนรู้ประมาณนึงเขาบอกประเทศไทยนี่เป็นที่แรกในเอเชียด้วยเหรอก็คือวินไฮโดรเจนไฮบริดเนี่ยทางกพ.คือทำงานวิจัยคือถ้าหน่วยงานของรัฐถ้าไม่ลงทุนทำงานวิจัยน่ะก็ไม่มีใครกล้าทำอย่างเงี้ยกพ.เลยก็ต้องนำร่องซึ่งจะบอกว่าตัวกังหันเนี่ยโอ้โหสูงพอมายืนตรงนี้มันสูงมากและรายละเอียดของมันคงเยอะถ้า EP เนี้ยดีนะเรื่องการผลิตไฟฟ้าชอบอ่ะเดี๋ยวเรื่องกังหันทำเจาะให้ตอนนึงอยากรู้มากเลยว่าตะกี้พี่บอกว่าไฮโดรเจนเนี่ยมันดีกว่าแบบเดิมยังไงอะไรเงี้ยครับเราถึงใช้ก็คือมันเหมือนว่าเขาศึกษาแนวทางใหม่ทางเลือกใหม่ในการกักเก็บพลังงานนอกจากเราเก็บในรูปแบบของแบตเตอรี่ที่เป็นรถไฟฟ้าเนาะรถไฟฟ้าก็คือใช้การชาร์จแบตเตอรี่ในอนาคตถ้าสามารถนำไฮโดรเจนมาได้เนี่ยก็คือเขาแยกน้ำจากสูตร H2O ก็คือแยก O แยกออกซิเจนออกไปในต่อไปอาจจะเป็นรถไฮโดรเจนนะบริษัทผลิตยักษ์ใหญ่ก็อาจจะผลิตรถยนต์ที่ใช้ไฮโดรเจนได้เลยแต่พระอาทิตย์ก็จะอัสดงใช่ไหมอัสดงไงพระอาทิตย์ตกทางนี้เห็นเราขี่รถก็ไปดูเนาะไปครับผมอยากขี่มากผมขอขี่นะพี่นะได้ครับตรงเนี้ยชอบตรงที่ว่าเหมือนจะมีจักรยานแล้วคนสามารถปั่นไปรอบๆอ่างพักน้ำได้ด้วยมันยังโรยอยู่มันเอียงนิดๆด้วยวะอันนี้คอนเทนต์มั้งไอ้ดุมว่าไงทำไมมันสั่นจังวะศูนย์การเรียนรู้ของกฟผ.เมื่อกี้เหมือนเป็นที่สำหรับน้องๆหนูๆแต่อันเนี้ยสำหรับคุณพ่อคุณแม่มาตรงเนี้ยเปิดเบียร์กินเอามันก็ใช่เฮ้ยนะแป๊บวางเฟรมกว้างนิดนึงเอาจริงนะนี่ผมเหมือนผมดูเพื่อนสนิทอะดากันดาฉันไม่รู้อะไรบ้างเลยในความคุ้นเคยกันอยู่และจ๊ะเฮ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้เนี่ยอากาศน่าจะประมาณ25-26ได้ไหมสวยๆเลย25แนะนำให้มาเที่ยวเลยเอางี้ดีกว่าวิวตรงนี้สุดมากเลยอ่ะเราจะเห็นอ่างเก็บน้ำเขื่อนลำตะคองอันนี้เป็นวิวเหนือเขื่อนลำตะคองทางด้านนู้นจะเป็นรถไฟรางคู่หมายถึงข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของใช่ข้ามอีกฝั่งของแม่น้ำครับสวยมากครับพี่ตอนนี้ถ้าเราเห็นไฟกำลังขึ้นมาเนี่ยเป็นวิวมอเตอร์เวย์ไม่แต่จะบอกว่าตอนแรกอะที่มาก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจเยอะมากไปดูที่ศูนย์ตรงนั้นก็ดีแต่พอมาดูเนี้ยนี่คือต้องละใช้เพราะต้องมาละสวยจริงตรงเนี้ยสวยจริงๆครับสวยแบบโอ้โหตรงทางด้านขวามือทุกท่านเนี่ยจะเป็นกังหันลมเนี่ยก็คือผลิตไฟได้ต้นละ2เมกะวัตต์หรือ2ล้านวัตต์2ล้านวัตต์เนี่ยตกต้นละ100ล้านบาทถ้าจะสร้างกังหันลมให้เท่ากับโรงไฟฟ้าใต้ดินที่เราไปดูมา 1,000 เมกะวัตต์อ่ะเราต้องสร้างถึง
500 ต้น 500 ต้นคูณ100 ล้านบาทก็เป็นเงินถึง 50,000 ล้านบาทถ้าจะสร้างให้เท่ากับโรงไฟฟ้าใต้ดินโรงไฟฟ้าใต้ดินที่เราไปดูมาเมื่อกี้ใช้ทุนก่อสร้างประมาณ 22,000 ล้านถ้าเปรียบเทียบเราสร้างกังหันลมเนี่ยกังหันลมจะแพงกว่าแต่ถ้าเราเป็นสร้างเซลล์แสงอาทิตย์โรงไฟฟ้าแสงอาทิตย์เนี่ยจะใช้พื้นที่ในการก่อสร้างเยอะอย่างเช่นเทคโนโลยีปัจจุบันน่ะได้ไฟ1เมกะวัตต์หรือ1ล้านวัตต์ต้องใช้พื้นที่10 ไร่ถ้าจะสร้างให้เท่าโรงไฟฟ้าใต้ดิน 1,000 เมกะวัตต์ต้องใช้พื้นที่ถึง 10,000 ไร่ก็คือ10คูณ 1,000 เป็น 10,000 ไร่วันนี้มีที่ให้พี่ยืมสัก1,000 ไร่เนี่ยจะสร้าง3,000 บาทยังไม่มีเลยครับตอนนี้ใช้ที่เยอะจริงๆแต่ในอนาคตถ้าเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงก็อาจจะเหลือแค่8 ไร่ 9 ไร่ 7 ไร่อย่างเงี้ยลงมาเรื่อยๆนะถ้าสามารถดูดความเข้มข้นแสงได้ดีขึ้นใช่ครับวิวตรงนี้ก็ประชาชนทั่วไปในจังหวัดนครราชสีมาในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศก็จะมาถ่ายเวดดิ้งถ่ายแต่งงานเงี้ยซึ่งทางกวพ.การไฟฟ้าฝ่ายผลิตประเทศไทยเนี่ยไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายถือว่าเป็นกิจกรรมส่วนตัวของประชาชนเนี่ยก็ยินดีที่จะบริการก็ตรงนี้ให้เป็นโอนเข้าบัญชีพิทัศน์ตรงนะครับกสิกรไทยไม่มีนะครับไม่รอโยกเขาพูดที่โยกเลยมาถ่ายได้เลยมาเที่ยวได้เลยครับมาเที่ยวได้เลยค่าเข้าชมฟรีครับชมฟรีเราไปศูนย์เรียนรู้ก็ฟรีชมโรงไฟฟ้าใต้ดินก็ฟรีครับฟรีหมดไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามหน่วยงานไหนอยากมาลองติดต่อทางนี้ดูเพราะเรามาน่ารักมากเลยดูแลดีมากเลยแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยถ้ามาหน้าฝนหน้าร้อนจะเป็นยังไงเพราะว่ามีพัดลมอยู่เนี่ยลมโชยเห็นไหมต้องเคล็ดลับของความหนาวความรู้ล้วนเย็นสบายทั้งปีมีพัดลมตัวใหญ่หมุนได้ทั้งวันทั้งคืนแล้วหมุนสายรอบทุกทิศทางได้ด้วยพัดลมเนี่ยได้ทุกทิศทางเลยพี่ทัศน์ก็ไปตามไอ้พวกนี้มันนะครับวันนี้กับพี่ทัศน์ขอบคุณพี่ทัศน์ก่อนวันนี้พาช่วยมากขอบคุณมากครับยินดีครับขอบคุณมากๆเลยครับแล้ววันนี้เราเองถือว่าสนุกมากได้มาดูเขาเรียกว่าซีรีส์เปิดโรงงานหรือไปดูพวกเยี่ยมชมต่างสถานที่ต่างๆยังเดินทางอยู่ครับผมท่านศึกษาอะไรยังไปต่อก็ต้องขอความร่วมมือนะครับหลายๆท่านที่เราติดต่อไปนะครับยังไงแล้วถ้าเป็นความรู้ให้กับทุกคนได้ก็ยินดีมากๆครับผมหลายๆโรงงานตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงที่ติดต่อเนาะนะครับสำหรับหลายๆโรงงานที่ไม่ได้เป็นโรงงานผลิตของกินติดต่อเข้ามาได้นะครับสายแบบการแพทย์สายวิศวกรรมอะไรพวกนี้เราเอาหมดเพราะเราดูแล้วมีความสุขเองนี่มาแล้วแบบโอ้แฮปปี้ย้ำอีกทีถ้าชอบจริงๆนะเดี๋ยวอาจจะทำเรื่องกังหันอีกทีนึงอินละตอนนี้คืออินอยากรู้จะอยากเอาเสาตัวนี้มาลองผ่าดูมันทำยังไงจริงๆคล้ายๆพวกประภาคารกันนะถ้าเกิดด้านล่างอ่ะอยากรู้เหมือนกันว่ามันเดินเข้าไปได้ไหมเพราะมันซ่อมบำรุงมันต้องมีไงมันเดินเข้าไปได้คือไอเสานี้มันกวงๆคือผมเคยเห็นแต่วิดีโอเมืองนอกที่มาบอกหน่อยอยากให้เราเปิดไอ้นี่เปิดเสานะวันนี้ไปก่อนทิ้งท้ายไปถ่ายรูปเล่นได้เพราะว่าคือถ้าตอนนี้เราไม่ถ่ายรูปกันนะครับน้องๆเราจะถ่ายรูปกันหมดแล้วนะครับถ่ายรูปให้เราบ้างนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายถ่ายรูป4ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวฟ้ามันจะอันไหนสวยป่ะอันนี้นะ